เจออีกแล้ว เจอกันแล้ว ใส่ชุดเดิมเลยสวัสดีเจ้าป้ากันทำแล้วเจ้า สวัสดีครับพี่ สวัสดีค่ะ จ่ายเก็บบัตรตัดนี้เลยเหมือนกันแล้วก็เข้าไปจำหนึ่งหลังครับสวัสดีครับไม่ได้ป้ากันเหมือนครับ10ครับผม8 โมงลงห้องกัน ครบก็ครับ โอเค ครับกระเทียมมาเหรียญกับตังอยู่แล้วน่ะเพียเป็นมีตำสูงนี่น่ะ โอเค โอเค ของคุณชายเจ มีบัตร เดี๋ยว ไหม เดี๋ ค ยว รับ ไปบอกพี่เจ มีบัตรก็ติมีบัตรก็เป็น ข้า ข้าว ว สารนี่ปิด ครับ เดี๋ยวตีเราไปจำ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 มาโอ้บะหมี่อย่างเขียนสักอย่างนะอ๋อนี่ครับ สัญลักษณ์ ให้เรามาเขียนเองนะครับเพื่อว่าเรามีคาถากับใส่คนเดียวนะครับไปหาที่จอดรถก่อนครับแล้วก็หาทำเลยกยออันนี้เป็นห้องนองอะไรอย่างนี่ห้องนี่ลูกลำปูนมาโอ้เหมือนกันนะนี่กับลูกลำปูนนะเหมือนกันเต้นี่คนลำปูนนี่สองคนนี่อำเภอเขาปลาซังแล้วนั่นลูกอำเภออย่างมาอำเภอลีครับปัดพ่อยืนห้านก็มายืนเนาะลุยเนาะครับอยากรู้ครับว่าหนองนี้ชื่ออะไรผมก็ยังไม่รู้เลยครับคุณผู้ชมอยู่หมู่บ้านอะไรผมก็ยังไม่รู้เลยครับแต่ที่แน่ๆรู้อยู่ว่าหนองนี้อยู่ที่อำเภอเชียงม่วนนะครับแล้วก็เป็นหนองที่ติดกับแม่น้ำยมแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นตะกอนเนี่ยเป็นน้ำยมเก่าเนี่ยหลงน้ำยมเนี่ยหันสะพานน้ำยมอยู่ตรงหันน้ำยมกับเข้ามานี่ล่อพี่หมายนี้นี่ลักษณะนี้เหมือนกับเกือกม้าเลยครับคุณผู้ชมเป็นตัว C นะครับอ้อมกันอย่างนี้นี่ผมมาอยู่ตรงปลายสุดเลยจะไม่มีคนนะครับสังเกตตั้งแต่ตอนที่ผมเข้ามาตอนที่เขาเก็บบัตรตรงนั้นนี่คนชุกชุมมากครับตรงนั้นนี่จะไปแออัดกันตรงนั้นผมก็คิดว่าปลามันคงจะหนีจากที่คนเยอะๆนะครับมาอยู่ตรงที่โล่งๆเนาะเขาก็เลยมาดักตรงป่ายเพ่ถ้าการสันนิษฐานของผมนี่เป็นไปตามที่ถูกต้องปุ๊บเขาก็จะได้ป่านักถ้าเกิดว่าอันที่ผมถ้าพิษขาดก็ได้ปลาน้อยนะครับไม่เป็นไรครับพิษขาดเขาก็ล่องโลกไปต้องพุ่นได้ต้องในบนได้จนก้นกันหมดอ่ะมันดึงขยับบ่ได้มันผูกนะมันแคบหมดแล้วเนาะแคบหมดละแต่ป่าก็คิดว่าจะบีมเพื่อป่ามาอยู่เพ่นะพ่อเพ่บางทีว่าตื้นนี่ลึกนี่เป็นอี้เหมือนกันถ้าว่าสมมติเขาอยู่ตั้งกลางๆปุ่นก็คือมันก็ผ่านด้านลายเหมือนกันเนาะก็เขาอยู่ตั้งกลางคือป่าไปมาก็คือดีที่สุดแต่ว่าหมายนี้ก็คือข้อเสียหนึ่งเลยครับคือมันไม่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันไม่เป็นวงกลมหรือไม่เป็นพื้นที่กว้างเนาะมันเป็นพื้นที่เป็นร่องครับยาวๆครับคุณผู้ชมเป็นตัว C เกือกม้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าปลาอยู่ตรงไหนตรงนั้นก็จะได้ปลาตรงที่อื่นก็จะไม่ได้ปลาคือปลาจะไม่กระจายนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตรงหนองเนี่ยไม่ได้พัฒนาอะไรเลยครับมีกิ่งสวะกิ่งไม้หญ้าเงี้ยครับปกคลุมเต็มสองฝั่งริมน้ำหาทางลงที่อยู่ก็ลำบากนะครับทางแคบแล้วกับมิติซุกซ่อนคือป่าเยอะด้วยโคนักนะครับแต่ก็ทดแทนกันโดยที่น้ำไม่ลึกถึงจะเป็นโคแต่น้ำตื้นนะเขาก็สามารถเป็นไล่ป่าไล่อย่างได้รับรองว่ายาวนานครับถ้ามีปลาเยอะครับไม่หมดง่ายๆเพราะว่าปลาก็มีที่ซุกซ่อนเยอะแล้วก็หมายนี้เอาแหไม่เยอะพอยังจะมีงูเหลือมนี่แหละครับเนาะระวังตัวเด้อโคขนาดตัวเนี่ยผมว่ามันดึงมีอยู่แต่ว่ามันก็อาจจะป่ายหนีไปทางใดแล้วมั้งครับกลัวงูเหลือมมันเป็นงูสิงเนาะมาด้วยใจรักโดนไป200ถ้าบอกผมแต่บ่มะเนาะผมจะไม่ใช้โต๊ะยืนนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าระดับน้ำนั้นมันไม่ลึกเลยครับแล้วก็ถ้าเกิดใช้โต๊ะปุ๊บเขาก็จะทิ้งโต๊ะครับแล้วก็
เหมือนมันไม่มีความหมายนะครับคุณผู้ชมจะทำให้ปลาเนี่ยมันหลบอยู่ซุกอยู่ใต้โต๊ะเสียเปล่านะครับไปพักผ่อนกันก่อนนะครับ ไปมาลุ้นกันวันพรุ่งนี้ นี่ครับเมื่อกี้มาจอดที่ตลาดสดอำเภอเชียงม่วนนะครับแล้วก็เจอ FC พี่ขวัญนะครับก็เอามะม่วงมาฝากนะครับก็ขอบคุณ FC พี่ขวัญมากๆครับ ขอบคุณเจ้า นี่เดี๋ยวจะปอกกินเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับมากินข้าวอาหารเยอะแยะนะครับผม อ่า นี่ก็เป็นบ้านอีกหลังที่จังหวัดเชียงม่วนจังหวัดพะเยาอำเภอเชียงม่วนนะครับมีบ้านอยู่หลายที่นะ อืมลองซันเดย์มาแอลตัวเจ้าวันนี้สวัสดีครับ ปอกมะม่วงเนอะปอกบะจ่างฮะ กินอย่างเดียวตัว กินอย่างเดียวนะครับนี่มีตำมะนุนแล้วก็ตำมะเขือ เจ้า แล้วก็กุ้งทอดนะครับ กล้วยทอด นี่ก็ ทอด ปลากระป๋อง ปลากระป๋องนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะแล้วเอาข้างในทิ้งนะครับแล้วเราจะกินกระป๋องนะครับเยี่ยม อันเยี่ยม นะครับ กินข้าวกันก่อนนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาลุ้นกันครับ ใครทำไมย้อมทอดเลยอ่ะ อืมถึงข้าวไหมอ่ะเนาะใส่แล้วไปย้อมทอดเลยนะ ใช่แล้วฝึกความเคยชินไง มันเป็นตอนนั้นเลยอ่ะแม่คือเสื้อไหมเราเป็นย้อมทอดขนาดนั้น เพทั้งนั้นนะโมนี่นะ อืม เดี๋ยวครับ แจ้งแล้วเจ้าตอนนี้6:26 เจ้าใช้เริ่มกลางจำแล้วเจ้าจะลง8 โมงนะเจ้าเปิดหมออนุญาตให้ลงเตืออากาศเย็นเจ้าหนาวอยู่เจ้า18 องศาต่างจำไปวางไว้ที่น้ำไว้ก่อนเจ้ารอกรรมการเปิดอนุญาตไปลงเจ้าเปิดอนุญาต8 โมงตรงเจ้าต่างไปวางเลยหงายให้เป็นยังดีเดี๋ยวก็มันก็ลงไปกำเดียวเลยแต่ก็ตึงลงกันละนี่นะเพราะมัน8 โมงละขึ้นมันไปแล้วนั่นตอนนี้เจ้าของเดี๋ยวก็ก้อยทยอยลงแล้วเนาะให้น้ำขึ้นละอากาศหนาวเนาะให้น้ำขึ้นแล้วนะเจ้านี่คือปลาแคมนี่ลืมทยอยเอาจับลงวางเลยนะเจ้าท่านดอกเขาบอกเปรี้ยวเนาะประมวลก็บอกมาเปรี้ยวกองใหญ่แล้วเนาะตามมันกันก็ตึ้งนี่ก็เข้าไปได้นี่น้ำห้อยอะไร เป็นหลงนะเนาะเป็นหลงเก้าก็นี่น้ำห้อยเป็นหลงน้ำยมเหรอเจ้าจะยาวไปไหนคุณเจ้ามาเตรียมตั๋วไว้ก่อนเจ้า น้ำก็น่าเป็นหวังดีแต่งานก็กินนะ เจ้าอ๋อแม่ อย่าลมโป๊ะนะ ตะวันขึ้นแล้วเจ้า หลงตึงนี่นิดนึงว่าแล้ววันนี้ต้อง 7 โมงครึ่งแล้วเจ้า ถึงได้ตึงออก ตรงนี้กัน ตรงนี้ก็ถึงกับวันออกค่ะดูแล้วเจ้าเขาว่าไปตึงใต้ตึงเนี้ยยังโอ้โห ตะวันออกทางนี้เจ้า ลง กำลังโผล่ขึ้นบนนี่แล้วเจ้าขอบหลงนี่แล้วเจ้า เขามาสักการหัวโป้หันนะ นะคะป่าทุกท่านเตรียมตั๋ว เขา นะ ช่วยกัน เจ้า เอานะ โอ้ผู้ชาย ท่านเนี่ยตัวนี้นะ อะไรเนี่ย ตาภาพงูเหลี่ยมหู เหลี่ยมหูถูรู้นั่งติ๊กอ่ะ ท่าน
ถึงว่าถ้าโยกขึ้นมาหลายโตเตแล้วก็ถึงว่า คุณเอาเป็นล้มขำนี่แหน่คุณชายเอ้ย ฟังไผ่ฟังมันเนาะ หลายตัวแล้วจับมันกบ้าที่ ห่างกี่นาทีน่ะหนาว โอ้เก่งหน่อ กึ่งชั่วโมงก็มาห้าง เจ้า เป็นเสื้อแต่งไปทำงานกับใส่เอี่ยมเขานี่ก็ได้ถ้ามันคดอยู่ก็ดีถ้ามันไปกูมันมีเสียงเนาะ เจ้า ผ้าปกน้ำเนี่ยมันก็ไปไหนได้เขาก็จับพอมันเลยหามใส่กระสอบ โอ้สบายละอันนะบ่กลัวละแม่เปิดเก่งนะเจ้าจับงูเหลือมได้ มันถ้าตัวใหญ่แกกับบอกไข่แป้มันกับไข่เกยนะ อ๋อถ้าตัวใหญ่กับบ่แป้แห้งนะเนาะ ตัวแป้มันแห้ง เจ้ากว่ามันหัดน่ะวันนี้คนหนักขนาดเจ้า จะถ้าจะได้ยกก็สัก20 กำนี่ให้จะเสี่ยงละป่า เออจำเต็มหนองแล้วเจ้าย ก แถบมาเหลือพื้นที่แล้วเจ้า ยกคน2 กำปลากระแซงละโมสู นั่นแหละ ป้านี่เป็นห้องยังไม่จืดวะน้องยังนี่โอ้ยยัง ลงน้ำลัดน่ะ หลงน้ำลัดกะหลงน้ำลัดเจอยู่ลายปุ่น อ๋อมันหลง บ้านหนองหนู หลงน้ำลัดถ้าน้ำโยมมันม้ามกับมาเพะเนาะถ้าลูกมาเพะนะครับถ้าน้ำมันน้องก็มันบ่ท่วมเอาปากออกไปอะ ต้มกะแต่มันเกิดแสลมปุ่น อ๋อ เกิดไอ้ฮะที่เขาเกิดนั่นปีก่อนนี่นะปีนี้หน้ามาน้องเนาะปีก่อนเขาฟันเอาตัวใน2 กิโล อืม 5,000เอาเลย ฟันเอาแล้วมันขึ้นบนตั้งหลุมมันไปมันได้เกิดแสลม อืม มันจะขึ้นไปตรงนี้เขาจะเกิดซุปห้วย ได้ป่านิ้นนะเจ้าจะได้ นี่นะที่ว่าจะได้ป่านิ้นป่าปีกป่ากระโห อืม อันน่ะ ตีเป็นวันนี้ป่าก็โหยเนาะแต่บ่หัวจะแต่ก็เหมือนกันนะเจ้าแล้วก็ ป่า พอ ปีกก็มีละป่าไหนก็ต้องมีป่าเพี้ยก็ต้องมีเพราะมันมาโดยธรรมชาติมาโดยน้ำยมป่า ปลาก ด กดแหละ ป่ากดขังป่าข้างลายมีเหรอแต่น้ำยมนั่นนี่มีหลายป่า กลัวจะผ่านด่านมาได้ปุ๊บ ป่าใหญ่ไปปุ่นให้ละ มันบัดถึงอ่ะป่านะไหนตึกนั่นมูลงไหนลงนั่นน่ะ คน3 กรัมก็ไทยบ่มีละ หน้าเปียงอกเปียงคอแข็งเดี๋ยวเนาะ เออจริงๆน้ำจริงๆเนี่ยเปียงหน้าแข็งนั่นน่ะแต่มันล้มฮิปโปลงไปแหมเลยถึงขาจี้ละโอ้เข้าคุณแล้วเด้อคนได้กันแล้วเด้อใช้ให้มันเด้อ นี่แล้วป่ามัน ปลามันเท่านั้นละขจายเป็นวางกันละไปหน้าเร็วๆไปหน้าโอ้เด้อคนเข้ากันแล้วเจ้าเด้อได้กันหมดนะเจ้าเนี่ยอันสุดท้ายยกจากผู้ชายบอกใครมันเจ้าคนได้ตัวใหญ่ด้วยคนได้ตัวใหญ่กันละก็2 ตัวกัน3 ตัวกัน โอ้โหหลายตัวขนาดด้วย ป่าจีนป่านิ้น ปลาปิ๊กปลา ป่านิ้น ปลานี้ปลาตัวแต่ตัวว่ารู้ว่าปลานี้ ป่านิ้นงาม เอาวางไปนั่นหน่อย เป็นแห ทะเลเซซันจ้า โอ้ตัวนั้นได้เนาะไงเนาะ เข้าหิงเข้าไปได้เนี่ย เอามาตัวตั้งมา โอ้ยปลายังกระโดดไปพูดอย่างนั้นบัตันมาสักกำปลายังกระโดดไปพูดอย่างนั้นบัตันมาสักกำ ตายแล้วยังมุก ลายพูดเป็นได้ดิ 3 ตัวน่ะไม่ตายแล้วจะต้องมีไฟแล้ว เต็มกระชังเลย คุณชายได้ยังเปิดห้องพะโล้คุณกันป่านี้ไม่ป่านี้ ถ้ากูได้3 ตัวกับพ่อการได้แล้ว
ยังบ่แบ่งมาเข้าจ่าหมอผมนี่ ก็นั่นเนาะเอาคนได้กันเนาะ สามครับพอแล้ว ที่บ้านแล้วเนาะ อ๋อ เมียบอกว่าล่ะ ขอโทษแน่เนาะ ถ้าอย่าได้เปลี่ยนจำแค่จำบ่ท่าจำบ่มาแค่ พูดนะเนาะเข้าไปแล้วป้าเข้าจะบ้าน ปลาจีนกำไปแล้ว ปลาไก่ โอ้ปลาไก่ดอกปลาเนี่ยปลาไก่มันออกมันน่าหันตัวอยู่ เอาบดต่อยเอาลงเอาลงไม่ตายแล้วจะกำเดียวหุ้นเนี่ย ว้าว คำเดียวกับคุ้มเลย ปลานิมยังไม่ได้เลย โอ้มันเนาะมันครับปลานิ้นตัวใหญ่จุ่มจ้าเนาะ หวานแสงได้ไหมจุ๊บอ๋อมาเข้าแคมป์ โอ้ยขาด พูดไปเหี้ย ไม่ไหวเลย เฮ้ย พูดไปเหี้ย เลยครับไปแล้วกันไหนมาแล้วผมวะ จำเต็มหน่อยหลานหน่อยนี่หน่อยโอ้โหคือจะคือว่าที่มันอยู่เจ้าโอ้นี่จะได้ส่งตัวแต่เนาะเสี่ยงหมูก่อนแล้วกัน มาเสี่ยง เสี่ยงดู มาฝั่งหัว ใช่ไม่ได้สักตัวในปลานิ้นเลย มาฝั่งหัว เฮ้ยอย่างนี้ลั่นหันโอ้ยเข้าใจจะออกโอ้เป็นไงนะนั่นเนาะโอ้ย อ้าวขอโทษเจ๊ โอ้ยปลานิ้นใส่คือขนาดเลยเด้อ ปลานิม นี่5 ปีแต่สมดึงวางได้แล้ว โอเค เอาเลยเปล่า เอาเลยว่าเลย เอาเลยเจ้าเอาเลย ได้3ตัวนะ อ้าว บอกเป็นหยังก็เป็นหยังเอาก็ผมก็ได้เนี่ยได้มาได้มาได้ไหนดูนี่อ๋อนี่ได้ลำเป็นหยัง เจ้ากดเก็บไปเลยกี่ได้หลาย1 เก้าน่ะ3 ตัว2 ตัวอยู่
โอ้ยก็จะตัวว่าตัดโอ้นั่นน่ะตัวนี้กูแต่เอาได้อยู่โอ้ย่างกันผีเลยเนาะ ปลานิ่นจดปันปลาก็ห่อนะเจ้าตัวใหญ่เนี่ย รู้แหละไม่ได้มาคว้ามันไหนเขา ไปแล้วมัน ถามเข้าแคมป์ ให้น้องเขาหน่อยใส่ได้มาโซ่เขาได้ตัวดิ ตุ๊ให้ทำละตุ๊เดี๋ยวแล้วเจ้าอันนี้หลวงปีนมาแล้วเจ้าดอกเอ๊ะกันปุ๊ดดอกโอ้แทนเล่นน้ำอ่ะ โอ้ยมาเร็วตายว่ะ นี่มาละมันได้ทุกคนแล้วดูปานินในที่สุดก็ได้ปานินละ ไปที่บ้านพอใจแล้วเต็มใจแล้วครับ เต็มใจละ ครบทุกปลานะครับคุณผู้ชมก่อนซื้อไหนเนี่ย300ด้วย ไม่ตรงบนเอาไปเผานะ ปลาผู้ชายด้วย เอากาจะใช้ได้ไหนเนี่ยจะไปปล่อยอันบ้านนั่นไงสวนอุ่นนี่ลักสวนอุ่นนี่ลักขั้นเนี่ยสวนสุขภาพ ส่วนอนุรักษ์ สวนสุขภาพสวนอุ่นไอรักเอาคือมันคือมันกินปลาอื่นคือมันกินขี้ไข่มาได้ งามนะเนาะลายตัวเท่าตัวว่าโอ้ได้ก็โอ้กระโหล้วน ก้อย โอ้กระจายไปแล้วเร็วๆโอ้ได้แล้วเจ้าได้ละอันนี้หิว ใช้ผังปุ่งไปจ่อยโอ้ได้แล้วเจ้าไปยี่ซกหลวงแหละ หลานไปแอปเนาะ ใช้ผังปุ่งไปจ่อยอันหน้าคนเจ้าหน้าคนได้ป่าใหญ่ ผีว่ามักเนาะนี่หรอกจ๋าแม่จ๋ามาเนื้อกาเนี่ยทำไมแบบนี้เขาจะยุ่งกาป้ายหาได้ไหม เดี๋ยวกันเด้อผู้ชายจ่อยเปิดคุณอยู่เจ้า ป๋า
โอ้ตัวเป็น10 โลนี่ ไปเยียบจำพวก ไปเลยไปเลย ดักไม่ถึงตรงนี้เลย ได้หรือยัง หัวแข็งผีกัน น่า อุ้ เนี่ ม ย ไม่ดีๆนะอุ้มไม่ดีๆ เล่น ดีมันดิ้นเดี๋ยวนี่มันจะเพิ่มเฮ้ย โอ้ได้เจ้ามาละโอ้ตัวว่า จำเป็นหมัน นึกว่าปลาก็ห่อน่ะก็หวง หัวปักเลย ดีไปตั้งกันที่ตัวนี้ครับโอ้โหนี่ก็ปลานิ้งเนาะ ปลายังไม่โห่เขาไปเจอหน้ามันอยู่ป่าข้าวจังเขา หมา แต่อีซอกใจตะกี้ก็คุ้มนั่นน่ะ ดูแบกขึ้นปุ่นละ โอ้ยังมาเขาพอดขึ้นบนปุ่นเด็กะยังอยู่หันอยู่เด้อ โอ้เอ็มไปบ้านเดียย่างเตะที่ผีมึงนี่ ทะเลิศนะโอ้ยแบกป่าขึ้นบนหามป่าขึ้นบน เจ้าให้เลยเนี่ยข้างนอก ตะกี้เขาก็ยืนจวงอยู่นี่จัดหลายกั๊มแล้วเนี่ย ดวงโจกเปิ่นดี ถ้าบอกว่าหน้านี่มีซิดอยู่ที่ไหน เนี่ยถ้าเขาบอกไปจ่อยกับพุทธพอดีเลยตะกี้เลยนี่เราจะเปิ่นได้ไป ดีละ โจกดีแล้วเจ้าไปได้ก็ดีใจด้วยนะเจ้า ได้ตักกับคุ้มแล้วครับ ได้ตักปลาใหญ่นะครับ ปีนี้ตัวแรกนะครับหัวปลาอยู่ประมาณ6กิโล7กิโล ว่า7-8 โลพุ่นน่ะใหญ่ขนาด กะโหที่เขาได้ชะแสนซุปตอนนั้นใหญ่เดี๋ยวนี้ยัง6กิโลเลย7กิโลตอนนี้ให้อยู่ประมาณ6กิโล อ้วนใหญ่ขนาดเลี้ยงขนาด ไปนะ นี่หลวง ขอหลอดพื้นนี่กันไปหลอดพื้นนี่ไปขอหลอดพื้นนี่ก่อนเดี๋ยว อ่ะนั่นไปยัง ให้ตีเอา ไปนิ้ว กรีดกันเนาะ หลอดพื้นนั่นนี่วาง กรีดแต่กรีดว่า ก็ถึงนั่นก็ถึงเลย กรีดแต่กรีดว่าเนาะ เดี๋ยวกันเดินคนนี่กันเดินวางนี่วางนี่เอาอัพ ขอบคุณเจ้า ไม่จำให้แล้วนั่น เป็นอะไรนั่นแต่ จำโป้กะโป้เลยปลายัง เป็นปลาได้ไหนหรือว่าปลาเที่ยนขาด ได้ก็ว่าก้อน เห็นกันเนาะ ยังเกินเลย น่ะเป็นได้ปลาบูเจ้าแฮ บอกไปโป๊ะคอนี่ขาดไส้เลยถ้าได้ปลาก็คุ้มอยู่นะถ้ามีปลาที่ไส้แม่ห่าง ทำได้จำไหมแลบๆลงเนาะไหมแลบกับพวก ไหมแลบเลย ไหมแลบ
เป็นได้กันกูกำกูค้นยกกำผู้ชายผ่านเป็นหลายกำขนาด อันนี้นวลจันทร์ก็ได้นั่น ออกไปเหรอคะลองมาหาผู้ชายเพ่เดี๋ยวตังที่ข้าวโพละโอ้มาแล้วโอ้ปลาอย่างนี้ปลาต่อประจำเลยปลาฉลาดที่เขาจับผู้ชายตลอดเลย ปลาฉลาดต้องเข้าจำคนฉลาดกะมาปลาหลาบเจ้าปากกดใส่มาแฝงเพื่อแก้แฝงมันน้อยเด้อ อันนั้นเข้ายังเก่าอยู่ หมานเป็นตั้งหมานได้น่ะท่าน โอ้ย ตลอดที่นี่ท่านคุณทำละฮะคุณก็ได้ตัวใหญ่ดอกจำห้องของนี่แล้วแม่น่ะตัวดีโพดตีรถกระโดดจำตะกี้น่ะมาเข้านี่ก็ตัวแต่ตัวว่าดู ตัวนั้น2 โลปลาย3ยีซกตัวเจ้าคือไปได้ถือว่าหมานเจ้าโชคดี เต้กะเขาจำทีหลังเนาะ จำมันนักแล้วมันได้คำว่าเยอะบ่ได้นะต้องเยอะมากถึงมากที่สุดขึ้นพอกับไม้ไปไหนพวกบ่ได้ผมไม่กล้าจะเดินไปเอวหาหมูปุ้นนะไปบ่ตึก ได้อยู่ที่เก่าเนี่ยป่ามันเปิ่งโคละเพราะว่าป่ามันเข้าแคมป์ป่าน้ำจี้น่ะป่ามันจะเข้าแคมป์เปิ่งโค ท่านติ๊กท่านตัวเอากับปลาเนี่ยอย่างเดียวเนาะแค่ใส่เนาะนั่นได้กับบัตรคืนละ ป่าปลาสายเนี่ยคือแต่นะตัวใหญ่หานเจ้าคุณชายได้ตัว1ปลานิ้นนี้อ่ะ ตัวนี้ เจ้า ฝานั่นเข้าขาดไปเลยแบบที่เข้าขาดเลย จำขาดเลย ไปเข้าปุ่นเหียนหรอ เข้าปุ่นเนี่ยเนี่ยมาที่เลยดิ โอ้เป็นหูเต้หูบาดด้วยเป็นกล้องแล้ว ปลา โอ้ ฉลาด ปลายังปลาฉลาดใช่ไหม ปลาตองครับ ปลาตองแก๊บเจ้า กี่ได้ปลาหลวงตัวแล้วจ้ะ ตั้งคือเขา ตั้งคือเปิ่น จ้า จ้ะ เขา แย่จ่วยเปิ่นจ้ะไม่ทำต้องขอยกให้ของตัวไปจำ ดอกอุ้ยพอเป็นได้พุ่นดอกแห่เป็นได้ดอกไม่โคพุ่นอ่ะแล้วป่ามันแก้นขี้โป้กันป่ามันอาจจะแก้นขี้โป้กันโอ้คุณโคนั่นหล่อนดอก เขาอยากแก่นแล้วนี่ จะ มา แก้ เดียวน นี่นะมันไปทางใดบ่ได้น่ะถ้ามันไปได้ก็จะไปเรื่อยๆ
เราเพี้ยนกันนี้ ที่ปลายแน่เคลื่อนพุ่นแบบมีเสียงก็เขาเสียงไม่แบบถึง ก็ว่านั่นเนาะเหยียบปิ้งนั่นเนาะ ล่างจำแล้วนะ จะป้อนละกะโอเค เปล่าเดี๋ยวเปล่า มาได้แล้วเนาะจำแล้วเจ้า ใกล้ๆถึงเนี่ยเอาปลาเอากัน ไปเที่ย ยกได้กับอาการบ้าง เฮ้ยทำแล้วนั่นเอากี่ใส่ตู้เฮ้ยโหได้พอละ พอละ เดี๋ยวกินแล้วเหรอ ได้ดูมันได้ห้อง ครับ EP นี้ก็อาจจะเป็น EP สั้นๆอีก EP หนึ่งนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ถ่ายไม่ครบหมดทั้งหนองนะครับ เพราะว่ามันไปตรงไหนไม่ได้จริงๆครับคนเยอะกว่าป่าแต้ๆเลยนะปลาก็น่าจะเหลืออยู่ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปอ่ะมันมีโคมีกิ่งไม้นักมีตีให้ป่าลบเยอะเป็นแหนี่ได้นะเป็นจำนี่ก็ได้อยู่เมินนานก ได้กี่ตัวล่ะ ฟ้า เจ้า ตัวเดียว ตัวเดียว ตัวเดียว3 คนแล้วครับ ตัวเดียว3 คนเนาะสู้ๆเจ้า เมียก็ตั้งหม้อแกงท่าล่ะ นั่นสู้ ไหนผมไงไม่ได้กินเตี้ย ำปิ่งเหมาะๆสักกำกัน ปักหลังนะน่ะอยู่บนท่านตัวนึงเนี่ยบนบ่าบนไหล่ กาปักกอ ถ้าหาป่าแล้ว ขึ้นได้ก่อนนี่ครับที่ตัวนี่ ปลานิ้นกับปลาจิต ป่าบอกงามนะพุทธ โอ้นี่ปลาบอก ป่า กัน บ นี่ อกป่าสร้อย ป นะ ลาจะทานได้ตัวเดียวเนาะ ป่านี้ ปลานิ้นคนกับปลานิ้นตัวเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัว อ๋อน่าจะเอี้ยเจ้า หมายนี้ถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปนี่ ถ้ารับคนเยอะๆอย่างนี้นี่ สนุกครับคนเยอะครับ แต่ไม่สนุกปลาเท่าไหร่ครับเพราะว่าคนนักกว่าป่าหานกันแล้วก็ได้คนละนิดคนละน้อยถ้าคนไหนได้ตัวใหญ่ก็คือ คนนั้นน่ะคุ้ม เจ้า แต่บอกฮู้ว่าทั้งหน้าปุ่นมันจะได้หรือบ่ได้นะฐานนี้เนี่ยปิ้งด้วยนะอาจจะได้ละสุ่มหูเนาะ เจ้า นับปิ้ง คน อย่า อาง จ นี้ จะได้ก็ได้ อาจจะได้ดอกกระชังแผ่นแกนแล้วดูว่ากระชังนั่นเต็มแล้วแหละครับฮะ ให้ ให้เอา กระชั ให้ ง ไป นักแสดงได้กินปลาปิ้งแล้วนี่เดี๋ยวเขาไปปิ้งปลานิ้นเนาะ นักแสดงกำลังตื่นนี่ก้านี่แต่ พูดอย่างเดียวกลับไปหน้าไปได้ นั่นมาแล้ว จับ สวัสดีครับก่อนสวัส พ ดี อ ค่ะ ปากนี่ก็ไล่ก็เดินไปเพียวให้เลยห้องครัวเพิ่มหมดอ่ะดึงสมดึงคิดฉูดดึงอะไรอย่าง ป่า ปุสล่าง อย่างอันนั่นสั่งงานให้แม่เหมาะ มันลึกแล้วเอาละไปละไปละ มาสวัสดีครับ ไปละ MC ก่อน สวัสดีค่ะเนื้อแม่จะได้แต่จ้า สวัสดีจ้าอีหน่อมันก็ไม่อ่ะเดี๋ยวครับไปไหนไปแล้วไป ประเดี๋ยวเป็นใครให้อุ้มเห็นละ เป็นบาวแล้วไง เมาลึก มันเหมือนละอ่อนน้อย ตอนเอามาตัวเล็กๆนะครับคุณผู้ชม เวลาเราจะทำอะไรนี่จะชอบมานอนตัก จะมาอ้อนให้อุ้มให้จับขี้กลัวนะครับจะต้องติดคนอยู่กับเจ้าของตลอด แต่ตอนนี้พอเราอุ้มปุ๊บไม่ให้เราอุ้มครับ กัดครับควรเวลาเขาอุ้มจะ
กำต้องในกระขางเนื้อขางตัวนะครับน่ะไม่หมานอีกแล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะทรงผมที่จะยาวเกินไปหรือเปล่านะครับ ตั้งแต่หายป่วยหายเจ็บมาขึ้นปีใหม่มาปุ๊บซ้ายขวาหน้าหลังคนอื่นเขาได้ปลากันหมด แต่เราได้ปลานิลครั้งแรกมันตัวเท่านี้นะครับ คุณผู้ชมแล้วป่าไงตันจะมาถึงเขาไปเข้าจำเปิ้ลเนี่ยนะครับครับ แล้วก็ขอบคุณอันปอสายตัวปอสายเจ้าป่า ขอบคุณคุณพ่อสายนะครับ ที่ตอนแรกคิดว่าผมไม่ได้ปลานะครับเพราะว่าแกไม่เห็นเราได้ปลานะครับ ยกจาวาวแต่ก็ได้อยู่นะครับ7-8 ตัวนะครับ เป็นปลาเล็กๆเป็นปลาปีกปลาตะเพียนปลากระบาลเนาะปลากระบาลปลาตะเพียนปลาสร้อยปลาตองนะครับคุณผู้ชมจะแบ่งปลาตัวใหญ่ขึ้นนะจะปลาลิ้น ปลาตัวใหญ่ให้ก็ต้องขอบคุณพ่อสายมากๆนะครับคุณเจ้าแล้วก็ขอบคุณไฮแฮมนะขอบคุณพี่ขวัญเอามะม่วงซุปเฮ้นะครับอร่อยครับคุณผู้ชมก็ถือว่าเราไม่หมานเองนะครับ แต่ถ้าถามว่าน่าลุ้นไหมก็ไม่ค่อยน่าลุ้นนะครับ เพราะว่ายอเยอะเกินไปสถานที่คับแคบนะครับแต่ป๋านี่สมก็ราคาบัตรแล้วนะบัตรละ200 บาทนี่ถือว่าไม่แพงครับเพราะปลามีปลาไซส์ใหญ่มีปลานิลเยอะนะครับปลางามนะป๋าใจได้นะครับแต่ว่าคนเยอะกว่าปลานะครับคุณผู้ชมผมขยับไม่ได้เลยครับไปไหนไม่ได้อยู่หน้าถ้าใครได้ทำเลที่ดีก็โชคดีก็ขอแสดงความดีใจด้วยแต่ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยกับกลุ่มที่ไปหาไม่ได้ไปจ้องตีกอนมวยเนี่ยพอไปถึงปุ๊บมันก็ไม่มีที่ให้ลงปุ๊บก็ต้องมาลงในที่มีปลาน้อยนะครับคุณผู้ชมเหมือนเรานะครับจริงๆเขาได้ตีพิเศษนะคณะกรรมการบนจ้องตีไว้ให้เขาหมดเลยเพราะว่าเราได้บอกเขาจองที่ไว้ให้ล่วงหน้าแต่ว่าพอดีวันเนี้ยก็พาญาติไปชมการหาปลาด้วยเราก็ต้องหาพื้นที่ที่มีที่จอดรถที่กางเต็นท์ที่อะไรด้วยแต่ว่าที่เขาจองให้ไว้ให้เราปุ๊บมันไกลที่อยู่ที่กินมันไม่มีที่จอดรถเลยครับคุณผู้ชมไม่มีที่กางเต็นท์เนาะก็เลยไปหาที่ลงอีกที่นึงก็อยู่ท้ายสุดนู่นตอนแรกก็ที่ไปลงก็พอไปถึงปุ๊บก็ถ่ายบรรยากาศตอนเข้าไปถึงที่หมายใหม่ๆไม่เห็นมีคนเลยครับพอตื่นเช้ามาไม่รู้คนมาจากไหนครับคุณผู้ชมเต็มไปหมดครับก็สนุกสนานคนนะครับแต่ปลาก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับได้ตักปลาใหญ่แล้วครับปีนี้แสดงว่าสวิงนี่หมานละทุยหัวอีหลวดที่มันเข้าไปในข้องเห็นกัมเนาะลุงไปเอามาออกวนเฮ้ยเนาะคือมันเป็นข้องหมานนี่นะเนาะแต่ก็บอกเป็นยังเนาะเดี๋ยวหมดกำลังใจลุงจะกองหาปลาอยู่ไหมคะทีมของน้องน่ะค่ะก็บอกเป็นยังขึ้นฟังเลยขึ้นตอนนั่นเลยจกออกขึ้นไปเลยเนี่ยร้องหมานนี่เนี่ยร้องหมานหิงเนี่ยจำละไว้ทันเลยจำแขนนะครับไปกินเตือเราไปยกมาได้ป่าเนาะนั่นอ่ะวางนี่แกนขนาดเจ้าขึ้นปีใหม่มานี่แกนขนาดเลยตั้งไรกับบอกใครได้หมานอยู่หมายเดียวนะหมายห้อยเกียงที่ได้ป่าบึกน้อยนั่นนะมาสลัมจะได้พุ่งผีโพดเนาะก็ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ Fishing Lifestyle เสมอมา EP นี้ไม่ได้นะครับตั้งแต่ปีใหม่มานี้เดี๋ยวมันต้องมีสักหมายสักน้องหนึ่งที่ได้ปลานะครับผมอย่าลืมเป็นกำลังใจอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปหมานใหม่ๆของเรานะครับคุณผู้ชมจะไปหมานบ่อไหนเนาะต้องบอกว่าหมานนี่เลยบ่อต่อไปต้องหมานแน่นอนนะครับไปลุ้นกันที่หมายหน้าครับหมายนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับเจ้าบ๊ายบาย